สวัสดีค่ะขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเรื่องเล่าโรงน้ำชาสกุลโจเรื่องลิขิตธูปหอมปริศนาคดีผีบอกถ้าชอบฝากกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดตอนใหม่ๆนะคะตอนที่ 21 เพียงดาบองครักษ์และธูปนิรันดร์กลบฟ้าลมภูเขาพัดกระโชกแรงจนแมกไม้ส่งเสียงหวีดหวิวราวกับเสียงคร่ำครวญของบรรพชนตระกูลเซี่ยที่กำลังร่ำไห้กูเฟิงก้าวออกไปยืนอยู่หน้าธรณีประตูอารามอย่างโดดเดี่ยวท้องฟ้าเบื้องบนถูกย้อมด้วยสีแดงของพลุสัญญาณที่ยังคงทิ้งร่องรอยจางๆไว้ในหมู่เมฆเบื้องหน้าของเขาคือขบวนทหารเสื้อแพรและมือสังหารในชุดดำที่ค่อยๆปรากฏตัวออกมาจากเงามืดของป่าท่ามกลางเสียงเกือกไม้ที่ย่ำลงบนใบไม้แห้งชายสวมหน้ากากนกฮูกผู้หนึ่งควบม้าออกมาข้างหน้าเขาคือราชเลขาธิการที่แม่ทัพหลี่เคยกล่าวถึงไต่เท้ากู้ท่านเป็นขุนนางที่มีอนาคตไกลเหตุใดจึงต้องเอาชีวิตมาทิ้งเพื่อสตรีที่เหลือเพียงชื่อเสียและพยานที่ตายซากเช่นนี้เสียงของราชเลขาธิการเย็นชาและราบเรียบส่งตัวเสี่ยหลันและบันทึกมาเสียแล้วข้าจะกราบทูลฝ่าบาทว่าท่านถูกล่อลวงกูเฟิงไม่ได้ตอบคำถามนั้นเขาเพียงแต่ปักฝักดาบลงกับพื้นดินแล้วชักใบดาบสีเงินปราบออกมาแสงจันทร์สะท้อนคมดาบจนดูราวกับสายน้ำที่เยือกเย็นข้ากู้เฟิงรับใช้กฎหมายและราษฎรไม่ได้รับใช้คนทรยศที่ซ่อนหน้าอยู่ใต้หน้ากากกู้เฟิงเอ่ยเสียงกร้าวหากอยากได้ตัวนางก็ต้องก้าวข้ามศพข้าไปเสี่ยหลันฝืนร่างกายที่หนักอึ้งลุกขึ้นมานั่งที่หน้าแท่นบูชาเก่าเขาไม่ได้ใช้ไฟจุดธูปขาวบริสุทธิ์ก้านนั้นแต่กลับใช้ปลายนิ้วที่อาบด้วยเลือดจางๆของนางเองลูบไล้ไปตามเนื้อธูปความร้อนจากธาตุไฟในกายที่นางฝึกฝนมาอย่างลับๆเริ่มทำให้ธูปส่งควันออกมาคุณหนูท่านจะทำอะไรเจ้าคะเลือดของท่านเสี่ยวเถาร้องเรียกด้วยความตกใจเมื่อเห็นใบหน้าของคุณหนูขาวซีดลงไปอีกนี่คือธูปนิรันดร์เสี่ยวเถามันไม่ได้ใช้พรางตาแต่มันจะใช้พรางวิญญาณของทุกคนในอารามนี้ให้หายไปจากโลกคนเป็นชั่วคราวเสี่ยหลันกระซิบพลางกระอักเลือดออกมาคำเล็กเจ้าไปช่วยพระสนมพยุงแม่ทัพหลี่เตรียมตัวเมื่อควันคลุมที่นี่เมื่อไหร่ทุกคนต้องอยู่นิ่งที่สุดห้ามส่งเสียงห้ามแม้แต่จะคิดถึงความโกรธแค้นกูเฟิงเริ่มร่ายรำเพลงดาบองครักษ์ท่ามกลางวงล้อมที่บีบคั้นเข้ามาเขาเคลื่อนที่ดุจสายฟ้าฟาดดาบของเขาฟาดฝันเข้าใส่ศัตรูอย่างแม่นยำทุกครั้งที่ดาบตวัดออกไปจะมีเสียงโลหะปะทะและเสียงร้องของมือสังหารดังขึ้นไม่ขาดสายทว่าศัตรูมีจำนวนมากเกินไปมือสังหารชุดดำใช้เส้นได้พิษอาบยาซัดเข้าใส่กู้เฟิงจากรอบทิศทางกู้เฟิงต้องใช้กำลังภายในทั้งหมดปัดป้องจนร่างกายเริ่มล้าเลือดไหลซึมจากบาดแผลเล็กๆที่แขนและขาฆ่ามันราชเลขาธิการสั่งการเสียงเหี้ยมในจังหวะที่ดาบนับ10เล่มกำลังจะรุมกินโต๊ะองครักษ์หนุ่มกลิ่นหอมที่บริสุทธิ์อย่างประหลาดพลันระเบิดออกซัดพิกัดไปทั่วหุบเขามันไม่ใช่ควันที่บดบังสายตาแต่มันคือควันสีขาวนวลที่ละเอียดจนมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าทว่าทันทีที่ควันนั้นปกคลุมร่างของกู้เฟิงและอารามราชเลขาธิการและเหล่ามือสังหารกลับเบิกตากว้างด้วยความตกใจพวกมันหายไปไหนเบื้องหน้าของพวกเขาบัดนี้เหลือเพียงอารามร้างที่ว่างเปล่าและผุพังไม่มีกู้เฟิงไม่มีรถม้าไม่มีร่องรอยของคนอยู่แม้แต่คนเดียวราวกับว่าเมื่อครู่นี้เพียงเป็นภาพลวงตาที่เกิดขึ้นในความฝันกู้เฟิงที่ยืนอยู่จุดเดิมกลับมองเห็นศัตรูที่อยู่ห่างไปเพียง1ช่วงแอกอย่างชัดเจนแต่ดูเหมือนพวกมันจะมองไม่เห็นเขาพวกมันกวาดดาบผ่านอากาศที่เขาอยู่ไปมาอย่างบ้าคลั่งนี่คือศาสตร์ธูปของตระกูลเซี่ยหรือกูเฟิงพึมพำด้วยความทึ่งเขาเห็นเซี่ยหลันที่ยืนพิงประตูอารามอยู่ข้างหลังเขาแทบจะยืนไม่อยู่แต่ดวงตายังคงจดจ้องที่ศัตรูเท่าเดอโลรีบพาทุกคนหนีไปเจ้าค่ะธูปนิรันดร์จะคงอยู่ได้จนกว่าดวงอาทิตย์จะแตะขอบฟ้าหลังจากนั้นข้าจะเขาสุดหวบลงกอดกับพื้นกูเฟิงรีบพุ่งเข้าไปรับร่างนางทันทีเขาไม่สนสายตาของศัตรูที่ยังคงวนเวียนอยู่รอบข้างเพราะรู้ว่าพวกมันไม่มีทางเห็นเขาได้ในตอนนี้เสี่ยหลันเจ้าอย่าเป็นอะไรไปนะเขาอุ้มนางขึ้นมาแววตาของเขาที่เคยดุดันบัดนี้เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและตระหนักถึงบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่าหน้าที่เขาพาความลับที่ยิ่งใหญ่และสตรีที่เป็นหัวใจของเขามุ่งหน้าฝ่าม่านหมอกสีขาวออกไปจากอารามสัตบงกตทิ้งให้ราชเลขาธิการยืนดุด่าทหารอยู่อย่างไร้จุดหมายท่ามกลางซากปรักหักพังที่ว่างเปล่าตอนที่22
หมอเถื่อนกลางป่าและสัญญาเลือดของกู้เฟิงความเงียบเชียบในม่านหมอกของทูปนิรันดร์ยังคงอบอุ้มพวกเขาทั้งสี่ไว้จนพ้นเขตหุบเขากู้เฟิงอุ้มเสี้ยหลันไว้แนบบอกกลิ่นเลือดจางๆที่ติดอยู่ที่ริมฝีปากของนางทำให้หัวใจของเขาบีบคั้นร่างกายของนางในยามนี้เบาหวิวและเย็นชืดจนเขากลัวว่านางจะสลายหายไปกับควันธูปคุณหนูอย่าทิ้งเสี่ยวเทาไปนะเจ้าคะเสี่ยวเทาร้องไห้สะอึกสะอื้นพลางพยุงพระสนมหลี่เฟยเดินตามหลังมาอย่างยากลำบากเงียบก่อนเสี่ยวเทาเรายังวางใจไม่ได้กู้เฟิงเอ่ยเสียงเคร่งขรึมแววตาของเขากวาดมองป่ารกข้างทางอย่างระแวดระวังในเมืองหลวงมีคนของมหาเสนาบดีอยู่ทุกหัวระแหงเรากลับไปที่เรือนสัตบงกตไม่ได้แล้วใต้เท้ามีกระท่อมร้างของคนหาของป่าอยู่ถัดไปอีก2 ลี้เจ้าค่ะพระสนมหลี่เฟยเอ่ยพลางหอบหายใจที่นั่นเคยมีหมอเถื่อนผู้หนึ่งอาศัยอยู่เขาเคยรับใช้ตระกูลหลี่ของข้าก่อนจะถูกขับออกจากกรมหมอหลวงเพราะทำผิดวินัยกลิ่นสมุนไพรตากแห้งที่ฉุนกึกคละคลุ้งไปทั่วกระท่อมไม้เล็กๆชายชราท่าทางซกมกที่มีดวงตาเป็นประกายแหลมคมดุจเหยี่ยวสะดุ้งตื่นขึ้นเมื่อประตูถูกพังเข้าไปด้วยดาบของกู้เฟิงพวกเจ้าเป็นใครกล้าดียังไงมาพังบ้านข้าหมอโจตวาดพลางคว้ามีดหั่นยาขึ้นมาป้องกันตัวหมอโจนี่ข้าเองหลี่เฟยพระสนมเปิดผ้าคลุมหน้าออกใบหน้าของนางซีดเซียวแต่ยังคงความสง่างามหมอโจชะงักมีดในมือร่วงหล่นลงพื้นพระสนมแล้วนั่นแม่ทัพลีเขาปราดเข้าไปมองร่างที่ไร้เรี่ยวแรงของอดีตนายเหนือหัวก่อนจะหันมามองสตรีในอ้อมแขนของกู้เฟิงแล้วนางผู้นี้กลิ่นทูบแรงนักหรือจะเป็นคนของตระกูลเซี่ยช่วยนางก่อนกู้เฟิงวางเสี้ยหลันลงบนแคร่ไม้นางใช้เลือดปรุงทูบจนธาตุไฟแตกซ่านท่านพอจะรักษาได้หรือไม่หมอโจรีบจับชีพจรของเสี้ยหลันสีหน้าของเขาเคร่งเครียดขึ้นทันทีนางโง่เขลาเหลือเกินศาสตร์ทูบตระกูลเสี้ยใช้ดวงจิตเป็นเชื้อเพลิงนางฝืนใช้พลังเกินวาสนาจนเส้นลมปราณเกือบขาดสะบั้นเขารีบหยิบเข็มเงินออกมาพลางตะโกนสั่งเสี่ยวเทาไปต้มน้ำสมุนไพรข้าจะฝังเข็มสกัดจุดตายไว้ก่อนแต่ข้าขาดเลือดของบุรุษที่มีธาตุหยางเข้มข้นมาทำยาประคองธาตุไฟในกายของนางกูเฟิงไม่รอช้าเขาชักมีดสั้นออกมาจากข้างเอวแล้วกรีดฝ่ามือตัวเองทันทีเลือดสีแดงเข้มหยดลงในถ้วยยาไม้เก่าๆอย่างต่อเนื่องใต้เท้ากู้เสี่ยวเทาอุทานเลือดของข้ามีพอสำหรับนางเสมอกู้เฟิงเอ่ยแววตาของเขาจดจ้องไปที่ใบหน้าของเซี่ยหลันที่เริ่มมีสีเลือดจางๆปรากฏขึ้นที่แก่นกลางเขาช่วยข้ามาหลายครั้งครั้งนี้ข้าจะชดใช้ให้นางเองหลังจากผ่านการฝังเข็มที่แสนทรมานและยาเลือดของกู้เฟิงเซี่ยหลันก็เริ่มหายใจสม่ำเสมอขึ้นแม้จะยังไม่ลุกขึ้นมาแต่เสียงละเมอเพ้อฝันของนางก็หยุดลงหมอโจหอนหายใจยาวพลางเช็ดเหงื่อพรางนางพ้นขีดอันตรายแล้วแต่กว่าจะฟื้นก็ต้องรอพรุ่งนี้ยามจื่อหมอชราหันไปมองกู้เฟิงที่นั่งพันแผลที่มืออยู่มุมห้องไต่เท้าท่านรู้ไหมว่าการมอบเลือดประคองธาตุให้คนตระกูลเซี่ยหมายความว่ายังไงกู้เฟิงเงยหน้าขึ้นมองหมายความว่ายังไงวาสนาของท่านจะถูกผูกติดกับนางหมอโจเอ่ยด้วยน้ำเสียงลึกลับกลิ่นธูปของนางจะนำพาชีวิตท่านและเลือดของท่านจะหล่อเลี้ยงพลังของนางต่อไปนี้หากนางเจ็บท่านจะรู้สึกหากนางเศร้าท่านจะขมปราในหัวใจนี่คือสัญญาเลือดที่ไม่วันลบล้างกูเฟิงนิ่งขึงเขาหันไปมองสตรีผู้เกียจคร้านที่นอนนิ่งอยู่บนแคร่ก่อนจะคลี่ยิ้มบางที่มุมปากอย่างที่ไม่มีใครเห็นมาก่อนถ้าเป็นเช่นนั้นจริงก็ถือว่ายุติธรรมดีแล้วข้าอยากรู้มานานแล้วว่าในใจของสตรีผู้พูดน้อยเช่นนางกำลังซ่อนความรู้สึกแบบไหนไว้กันแน่ท่ามกลางเสียงนกป่าที่เริ่มขับขานต้อนรับวันใหม่กูเฟิงกุมมือนางไว้แน่นสัญญาเลือดครั้งนี้หาใช่ภาระสำหรับเขา
แต่มันคือจุดเริ่มต้นของหมากกระดานใหม่ที่เขาจะใช้ชีวิตเป็นเดิมพันเพื่อปกป้องนางและทวนคืนยุติธรรมให้ทุกคน ตอนที่ 23 เงื่อนงำราชเลขาและการตื่นของปรมาจารย์เกียรติคร้านภายใต้หลังคาจากของกระท่อมหมอเถื่อนควันเจือจางจากเตายาที่หมอโจเคี่ยวไว้ทรงกลิ่นขมปราคละคลุ้งไปทั่วห้องกู้เฟิงยังคงนั่งอยู่ที่เดิมไม่ขยับเขยื้อนบาดแผลที่ฝ่ามือขวาถูกพันไว้ด้วยผ้าดิบหยาบๆทว่าเขากลับไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดจากแผลกายสิ่งเดียวที่เขารับรู้ได้ในตอนนี้คือความรู้สึกอุ่นวาบที่แล่นพล่านอยู่ในอกอย่างประหลาดทุกครั้งที่ลมหายใจของเซี่ยหลันขยับขึ้นลงเขากลับรู้สึกเหมือนจังหวะหัวใจของตนเองเต้นสอดประสานไปกับนางใต้เท้าท่านควรพักผ่อนบ้างเจ้าคะเสี่ยวเถากระซิบเบาๆขณะนำโจ๊กเข้าฟ่างมาวางไว้ให้คุณหนูปลอดภัยแล้วหากท่านล้มลงไปอีกคนใครจะปกป้องพวกเราเจ้าคะกู้เฟิงพยักหน้าแก่นสายตายังคงจับจ้องไปที่ใบหน้าของสตรีบนแคร่ข้าไม่เป็นไรหลิวอี้ส่งข่าวมาหรือยังเลยเจ้าค่ะแต่เห็นว่าสายลับของกรมองครักษ์ที่ภักดีต่อท่านเริ่มกระจายตัวออกไปจับตาดูจวนราชเลขาธิการแล้วเจ้าค่ะบรรยากาศภายในห้องโถงกว้างช่างมืดสลัวแสงเทียนถูกหรี่จนต่ำที่สุดราชเลขาธิการในชุดลำลองสีเลือดหมูนั่งอยู่หลังโต๊ะไม้พยุงมือของเขากำลังลูบไล้หน้ากากนกฮูกที่วางอยู่เบื้องหน้าแววตาที่เย็นชาดุจน้ำแข็งจ้องมองไปยังหัวหน้าหน่วยเสื้อแพร่ที่คุกเข่าอยู่บนพื้นพวกมันหายตัวไปต่อหน้าต่อตาเจ้าหรือเสียงของราชเลขาธิการทุ้มต่ำแต่ทรงพลังจนหน้าขนลุกขออภัยขอรับนายท่านมันคืออาคมทูปของตระกูลเซี่ยม่านควันนั่นบดบังทุกสิ่งจนเรามองไม่เห็นแม้แต่เงา10 ปีก่อนข้าน่าจะมั่นใจว่านางตายไปพร้อมกับกองเพลิงนั่นตระกูลเซี่ยช่างมีดวงแข็งนักแต่ศาสตร์ทูปนิรันดร์ต้องแลกมาด้วยชีวิตของผู้ใช้ป่านนี้นางคงกลายเป็นศพไปแล้วหรือไม่ก็ป่างตายเขาลุกขึ้นยืนเดินไปที่หน้าต่างสั่งคนของเราให้ตรวจสอบร้านขายยาทั้งหมดในรัศมี50 ลี้รอบอารามใครก็ตามที่ซื้อสมุนไพรประคองธาตุไฟหรือมีร่องรอยการฝังเข็มสกัดจุดให้ฆ่าทิ้งทันทีอากาศในกระท่อมพลันเย็นเยือกกระทันหันกลิ่นหอมของดอกส้มที่จางหายไปนานกลับอบอวลขึ้นมาอีกครั้งโดยไม่มีใครจุดธูปเซี่ยหลันค่อยๆขยับเปลือกตาขึ้นแสงจากตะเกียงน้ำมันทำให้ดวงตาของนางดูพร่ามัวทว่าสิ่งแรกที่นางสัมผัสได้คือความอุ่นวาบที่ห่อหุ้มมือซ้ายของนางไว้นางเบื่อหน้าไปมองเห็นกู้เฟิงนั่งสับงกอยู่ข้างเตียงมือของเขายังคงกุมมือของนางไว้แน่นผ้าพันแผลที่มือของเขามีรอยเลือดซึมออกมาเล็กน้อยใต้เท้าเสียงของนางแหบแห้งจนเกือบเป็นเสียงกระซิบกู้เฟิงสะดุ้งตื่นทันทีเขาโน้มตัวลงไปหานางด้วยความดีใจที่ปิดไม่มิดเซี่ยหลันเจ้าฟื้นแล้วหมอโจเซียวเถานางฟื้นแล้วเซี่ยหลันพยายามจะยันกายลุกขึ้นแต่ความเจ็บปวดร้าวไปทั้งตัวทำให้นางต้องนิ้วหน้ากู้เฟิงรีบประคองแผ่นหลังของนางไว้อย่าเพิ่งขยับเจ้าเสียเลือดไปมากและธาตุไฟในกายเกือบแตกส่านนางมองไปที่มือของเขาที่พันผ้าไว้กลิ่นเลือดธาตุหยางที่เข้มข้นในตัวเขาเยียวยานางได้อย่างน่าประหลาดท่านมอบเลือดให้ข้าหรือกูฝึ่งนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะเบือนหน้าหายก็แค่เลือดไม่กี่หยดแลกกับการที่เจ้าไม่ตายไปต่อหน้าข้าถือว่าคุ้มค่าแล้วเซี่ยหลันอมยิ้มบางแม้จะยังอ่อนแรงท่านโง่จริงๆเลือดของท่านผูกวาสนาข้าไว้แล้วต่อไปนี้ท่านจะหนีข้าไม่พ้นแม้แต่ในฝันข้าก็ไม่ได้คิดจะหนีอยู่แล้วกู้เฟืองสบตานางแววตาของเขาจริงจังจนเซี่ยหลันเป็นฝ่ายหลบสายตาราชเลขาธิการคือคนใส่ร้ายพ่อของเจ้าและมันกำลังตามล่าเราคดีหญิงสาวในบ่อน้ำนั้นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของแผนการชิงอำนาจครั้งใหญ่และเป้าหมายต่อไปของพวกมันไม่ใช่แค่แม่ทัพหลี่แต่คือองค์รัชทายาทเซี่ยหลันชะงักไปเลยความเกียจคร้านที่เคยมีหายวับสิ้นแทนที่ด้วยสัญชาตญาณของปรมาจารย์ศาสตร์ทูปถ้าอย่างนั้นเราต้องเข้าเมืองหลวงก่อนรุ่งสางข้าต้องปรุงทูปเปิดเนตรเพื่อหาจุดอ่อนของหน้ากากนกฮูกนั่นและกู้เฟิงท่านเตรียมใจไว้เถิดศึกครั้งนี้เราอาจต้องพังกำแพงวังหลังเพื่อความจริงทั้งหมดตอนที่ 24 หมากกระดานใหม่และกลิ่นธูปพยากรณ์ท่ามกลางความสลัวรางของยามใกล้รุ่งหมอโจเร่งปรุงยาบำรุงเข้มข้นให้ทุกคนได้รับประทานก่อนออกเดินทางร่างกายของเซี่ยหลันแม้จะยังดูบอบบางแต่ดวงตาของนางกลับมีความแจ่มชัดขึ้นอย่างน่าประหลาด
ผลจากสัญญาเลือดทำให้สีหน้าของนางมีเลือดฝาดสีกุหลาบจางๆซึ่งเป็นผลมาจากธาตุหยางที่แข็งแกร่งของกู้เฟิงที่ไหลเวียนอยู่ในกายข้าจะพาพระสนมและแม่ทัพหลี่ไปซ่อนตัวที่บ้านพักลับของข้าในเขตประมงทางใต้กู้เฟิงพลางจัดแจงอาวุธที่นั่นเป็นเขตอิทธิพลของกลุ่มพี่น้องชาวเรือที่ข้าเคยช่วยเหลือไว้ทหารเสื้อแพร่เข้าถึงยากแล้วข้าล่ะเจ้าคะเสี่ยวเถาถามด้วยความกระตือรือร้นเจ้าต้องกลับไปที่ร้านเรือนหอมสัตบงกตกับคุณหนูของเจ้ากู้เฟิงหันไปมองเสี่ยหลันการหายตัวไปนานเกินไปจะทำให้น่าสงสัยราชเลขาธิการต้องส่งคนไปจับตาดูที่ร้านแน่เจ้าต้องทำตัวให้เป็นปกติที่สุดเหมือนสตรีเกียจคร้านที่เพิ่งตื่นจากฝันกลางวันเสี่ยหลันพยักหน้าเนิบๆนางหยิบก้อนขี้ผึ้งหอมที่หมอโจปั้นไว้ขึ้นมาคลึงเล่นปกติที่สุดสำหรับข้าก็คือนอนเจ้าขาใต้เท้าท่านไม่ต้องห่วงเซียวเถาค่อยๆเปิดบานหน้าต่างร้านออกกลิ่นฝุ่นและกลิ่นหอมที่ค้างคาอยู่ข้างในโชยออกมาทักทายเสี่ยหลันซุดตัวลงนั่งบนต่างไม้ใบเดิมท่าทางสลึมสลือของนางกลับมาทันทีราวกับไม่เคยผ่านสมรภูมิเลือดในวังหลวงมาก่อนทว่าที่มุมถนนฝั่งตรงข้ามชายหนุ่มท่าทางคล้ายคนหาบฟืนกลับหยุดพักเหนื่อยผิดปกติแววตาของเขาคอยเฉลือมมองเข้ามาในร้านเป็นระยะคุณหนูเจ้าคะมีหนูมาแอบดูเราจริงๆด้วยเจ้าค่ะเสี่ยวเถากระซิบพลางแซงทำเป็นกวาดพื้นปล่อยเขาดูไปเถอะเสี่ยหลันหลับตาลงพิงหมอนเสี่ยวเถาจุดธูปดวงจิตกระจ่างให้ข้าทีข้าต้องรีบใช้สมาธิหาตำแหน่งของหน้ากากนกฮูกนั่นก่อนที่ดวงอาทิตย์จะตรงหัวเมื่อควันธูปดวงจิตกระจ่างลอยวนรอบตัวนางสัญญาของสัญญาเลือดก็เริ่มทำงานเสี่ยหลันรู้สึกถึงความร้อนเผาที่ฝ่ามือขวาข้างเดียวกับที่กู้เฟิงกรีดเลือดภาพในจิตของนางเริ่มพร่าเลือนจนปรากฏเป็นแผนที่เมืองหลวงที่มีเส้นด้ายสีดำโยงใยไปมาดุจใยแมงมุมเส้นด้ายเหล่านั้นพุ่งออกมาจากจวนราชเลขาธิการแต่มันไม่ได้หยุดอยู่ที่นั่นเส้นด้ายเส้นหนึ่งที่หนาและเข้มที่สุดกลับพุ่งตรงเข้าไปในตำหนักบูรพาขององค์รัชตายาทอาคมเปลี่ยนดวงชะตาพวกมันกำลังจะดับแสงสุริยาเพื่อให้บัวดำเบ่งบานกลางความมืดทันใดนั้นภาพในหัวของนางก็พลันดับวูบแทนที่ด้วยใบหน้าของชายสวมหน้ากากนกฮูกที่ดูเหมือนจะรับรู้ได้ว่ามีคนกำลังแอบมองแววตาหลังหน้ากากนั้นดูเย็นเยียบและเต็มไปด้วยความกระหายอำนาจเขาซุ่มตัวอยู่ในโรงเตรียมเก่าใกล้ตำหนักบูรพาหลังจากส่งพระสนมและแม่ทัพหลี่ถึงที่ปลอดภัยแล้วเขาก็ได้รับข่าวกรองจากหลิวอี้ที่แฝงเป็นคนส่งเสบียงไทเท้าขอรับราชเลขาธิการเพิ่งนำเครื่องหอมบรรณาการชุดใหม่เข้าไปถวายองค์รัชตายาทเมื่อครู่นี้เองขอรับหลิวอี้กระซิบผ่านหน้าต่างข้าสังเกตเห็นว่ากลิ่นของมันประหลาดนักไม่เหมือนเครื่องหอมที่เคยใช้ในวังเลยกู้เฟิงใจหายวาบเขาจำคำเตือนของเสี่ยหลันเรื่องธูปควบคุมจิตใจได้ดีหลิวอี้เจ้าต้องหาทางสลับเครื่องหอมนั่นออกไปหรือไม่ก็ทำให้มันใช้การไม่ได้ยากนักขอรับขันทีที่ตำหนักบูรพาถูกเปลี่ยนเป็นคนใหม่ทั้งหมดดูเหมือนจะเป็นคนของมหาเสนาบดีกู้เฟิงกำหมัดแน่นสัญญาเลือดที่ฝ่ามือพลันกระตุกวูบเป็นจังหวะทีๆเขาได้รับรู้ถึงความตื่นตระหนกที่เสี่ยหลันเพิ่งพบในมโนภาพเสี่ยหลันเจ้าเห็นอะไรกันแน่เขาตัดสินใจเสี่ยงตายลอบเข้าไปในตำหนักบูรพาผ่านทางลับที่เขาเคยสำรวจไว้สมัยยังเป็นองครักษ์เวรยามคราวนี้เขาไม่ได้ไปเพื่อสืบคดีแต่เขาไปเพื่อหยุดยั้งความหายนะที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าแผ่นดินตอนที่ 25 ควันลวงจิตและการเผชิญหน้าในตำหนักบูรพาบรรยากาศภายในตำหนักบูรพาเงียบสงัดจนผิดปกติกลิ่นหอมจางๆที่ลอยกรุ่นอยู่ในอากาศไม่ใช่กลิ่นหอมสะอาดของพันไม้ตามธรรมชาติแต่มันกลับเป็นกลิ่นที่หวานเอียนจนชวนให้คลื่นไส้กู้เฟิงแฝงตัวอยู่บนขือคาไม้แกะสลักเหนือห้องทรงอักษรเขาใช้ผ้าชุบน้ำผสมผงยาของเสี่ยหลันมัดปิดจมูกไว้แน่นแววตาคมปราบจ้องมองลงไปยังร่างขององค์รัชทายาทที่กำลังประทับนั่งเหม่อลอยอยู่เบื้องหลังโต๊ะทรงงานที่มุมห้องมีกระถางธูปสำริดใบเคืองทรงควันสีม่วงอ่อนลอยวนเวียนอยู่รอบพระเศียรคล้ายเถาวัลย์ที่กำลังรัดพันเหยื่อฝ่าบาททรงลงพระนามในราชองค์การนี้เถิดพะยะค่ะเพื่อความสงบสุขของบ้านเมืองเสียงที่นุ่มนวลแต่แฝงด้วยความกดดันดังขึ้นกู้เฟิงมองเห็นราชเลขาธิการในชุดขุนนางเต็มยศยืนอยู่ข้างกายองค์รัชทายาทในมือถือม้วนกระดาษสีทองใบหน้าภายใต้หน้ากากนกฮูกนั้นดูราวกับปีศาจที่กำลังล่อลวงมนุษย์
บ้านเมือง สงบสุขข้าจะลงนามองค์รัชทายาทเอ่ยด้วยน้ำเสียงเลื่อนลอยพระหัตถ์สั่นเทาขณะหยิบผู้กันขึ้นมาเสี่ยหลันที่กำลังนั่งสมาธิอยู่บนต่างไม้พลันลืมตาขึ้นโพลนนางกระอักเลือดออกมาคำเล็กแววตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกเท่ากู้อย่าสูดดมควันนั่นเด็ดขาดนางพึมพำพลางคว้ากระถางทูบเล็กๆข้างตัวมาจุดทูบสลายจิตทันทีเสี่ยวเถามาช่วยข้าประคองธาตุไฟกู้เฟิงกำลังจะตกอยู่ในข่ายมนผ่านสัญญาเลือดเสี่ยหลันส่งผ่านพลังสมาธิของนางมุ่งตรงไปยังกู้เฟิงนางพยายามใช้กลิ่นทูบจากระยะไกลเข้าแทรกแซงกลุ่มควันในตำหนักบูรพากู้เฟิงรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบอย่างแรงความร้อนเผาจากรอยแผลที่ฝ่ามือขวาทำให้เขาสะดุ้งหลุดจากอาการมึนงงที่เริ่มก่อตัวขึ้นเขาได้ยินเสียงของเสี่ยหลันดังแว่วอยู่ในหัวทำร้ายกระถางนั่นเสียไม่รอช้ากู้เฟิงทะยานตัวลงจากขือคาดุดเหยี่ยวโฉบเหยื่อดาบอาญาสิทธิ์ถูกวาดออกไปเป็นวงกว้างเพลงกระถางทูบสำริดถูกฟันจนกระเด็นไปกระแทกผนังฐานไฟและก้อนเครื่องหอมอาคมกระจายเกลื่อนพื้นควันสีม่วงแตกตัวออกทันทีกู้เฟิงไม่หยุดแค่นั้นเขาพุ่งเข้าหาองค์รัชทายาทแล้วใช้จุดดัญชนีกระแทกที่ท้ายทอยเบาๆเพื่อให้พระองค์สลบไปก่อนที่จะทรงลงนามได้สำเร็จกู้เฟิงเจ้ากล้าดียังไร้บุกรุกตำหนักบูรพาราชเลขาธิการตวาดลั่นแววตาหลังหน้ากากนกฮูกลุกวาวด้วยโทสะเขาซัดเข็มพิษนับ10เล่มเข้าใส่กู้เฟิงทันทีกู้เฟิงเอี้ยวตัวหลบอย่างว่องไวเขาคว้าตัวองค์รัชทายาทพาดบ่าเตรียมจะหลบหนีแต่ทหารเสื้อแพรนับ10กลับกรูเข้ามาปิดทางออกทั้งหมดเจ้านี้ไม่พ้นหรอกกู้เฟิงวันนี้คือวันตายขององครักษ์ผู้ซื่อสัตย์ราชเลขาธิการดึงกริดสั้นที่อาบด้วยพิษสีดำออกมาทว่าในจังหวะนั้นเองกลิ่นหอมของดอกส้มที่รุนแรงและเย็นจัดพลันพุ่งทะลุหน้าต่างตำหนักบูรพาเข้ามาควันสีขาวบริสุทธิ์ม้วนตัวเป็นกำแพงกั้นระหว่างกู้เฟิงกับเหล่าทหารเสื้อแพรกู้เฟิงพาพระองค์ออกมาทางหน้าต่างทิศเหนือหลิวอี้รออยู่เสียงของเสี่ยหลันดังขึ้นในมโนภาพอย่างชัดเจนกู้เฟิงกระตุกยิ้มราชเลขาธิการหมากตานี้เจ้าแพ้สตรีขี้เกียจซะแล้วเขาทะยานร่างออกจากหน้าต่างท่ามกลางเสียงโห่ร้องของทหารเสื้อแพรโดยมีควันทูบพรางตาของเสี่ยหลันคอยปกคลุมร่องรอยไว้ตลอดทางตอนที่ 26 การเปิดโปงกลางท้องพระโรงและวาระสุดท้ายของบัวดำท่ามกลางเสียงระฆังเตือนภัยที่ดังก้องไปทั่วพระราชวังกู้เฟิงแบกองค์รัชทายาทที่ยังไม่ได้สติทะยานผ่านหลังคาตำหนักอย่างรวดเร็วโดยมีหลิวอี้และมือปราบองครักษ์ที่เหลือเพียงหยิบมือคอยยิงธนูสกัดกั้นทหารเสื้อแพรที่ตามมาเบื้องหลังควันทูบของเสี่ยหลันยังคงลอยอ้อยอิ่งปกคลุมร่องรอยของพวกเขาประหนึ่งม่านหมอกเทวดาใต้เท้าเราจะไปที่ไหนขอรับประตูวังถูกปิดตายหมดแล้วหลิวอี้ตะโกนก้องขณะถีบทหารเสื้อแพรคนหนึ่งตกจากหลังคาไปที่ท้องพระโรงกู้เฟิงตอบเสียงเข้มวันนี้มีการประชุมขุนนางเช้าองค์จักรพรรดิประทับอยู่ที่นั่นเราต้องเปิดโปงเรื่องนี้ต่อหน้าขุนนางทั้งแผ่นดินบรรยากาศภายในเต็มไปด้วยความตึงเครียดขุนนางนับร้อยยืนเรียงแถวตามยศศักดิ์โดยมีองค์จักรพรรดิประทับเหนือราชบัลลังก์มังกรทันใดนั้นประตูใหญ่ก็ถูกกระแทกเปิดออกอย่างแรงกู้เฟิงพุ่งตัวเข้าไปพร้อมร่างขององค์รัชทายาทท่ามกลางเสียงอุทานด้วยความตระหนกของเหล่าขุนนางทหารองครักษ์รักษาพระองค์นับ10นายรีบชักดาบเข้าล้อมกู้เฟิงไว้ทันทีกู้เฟิงเจ้าบังอาจนักแบกองค์รัชทายาทบุกเข้ามาในที่ประชุมขุนนางด้วยสภาพเช่นนี้หมายความว่าอย่างไรมหาเสนาบดีอัครตวาดก้อมพลางก้าวออกมาข้างหน้าแววตาแฝงด้วยความกังวลลึกๆกู้เฟิงวางองค์รัชทายาทลงบนพื้นอย่างระมัดระวังแล้วคุกเข่าลงข้างหนึ่งฝ่าบาทกระหม่อมกู้เฟิงมีหลักฐานการกบฏของราชเลขาธิการและมหาเสนาบดีพวกมันใช้เครื่องหอมอาคมลวงจิตหวังควบคุมองค์รัชทายาทให้ลงพระนามมอบอำนาจราชเลขาธิการที่เพิ่งตามเข้ามาถึงหน้าถอดสีแต่ยังคงรักษาท่าทีฝ่าบาทกู้เฟิงเสียสติไปแล้วเขาเป็นคนลักพาตัวองค์รัชทายาทมาเพื่อข่มขู่ราชสำนักในขณะเดียวกันณเรือนหอมสัตตบงกตเสี่ยหลันนั่งสมาธิอยู่ท่ามกลางวงล้อมของเทียน7 เล่มนางหยิบก้านทูบสัจจะนิรันดร์ออกมาทูบก้านนี้มีสีขาวนวลและสลักลวดลายมังกรคาบแก้วนางกัดปลายนิ้วแล้วหยดเลือดลงบนหัวทูบวาสนาสุดท้าย
ข้าขอใช้เลือดแลกกับการเปิดเนตรให้คนทั้งท้องพระโรงเห็นความจริงนางจุดธูปก้านนั้นควันสีทองบริสุทธิ์พุ่งทะยานขึ้นฟ้าพุ่งตรงไปยังทิศทางของท้องพระโรงหลวงทันทีกลับมาที่ท้องพระโรงควันสีทองสายหนึ่งพุ่งลอดหน้าต่างเข้ามาแล้วกระจายตัวออกคลุมพื้นที่ทั้งหมดอย่างรวดเร็วขุนนางที่เคยสับสนพลันรู้สึกว่าดวงตาของตนแจ่มใสขึ้นอย่างประหลาดและในจังหวะนั้นเองกล่องเครื่องหอมที่ราชเลขาธิการซ่อนไว้ในแขนเสื้อพลันส่งกลิ่นเหม็นของเลือดรุนแรงออกมาจนทุกคนต้องเบือนหน้าหนีและที่น่าสะดุดใจที่สุดคือเงาดำของดอกบัวดำที่ปรากฏที่หลังมือของราชเลขาธิการและมหาเสนาบดีอย่างเด่นชัดภายใต้แสงสีทองของควันธูปนั่นมันตราสมาคมบัวดำขันทีผู้เฒ่าร้องอุทานองค์จักรพรรดิทรงลุกขึ้นยืนด้วยพระพักตร์ที่เคร่งขรึมราชเลขาธิการอัคระพวกเจ้ามีอะไรจะแก้ตัวฟาบาทมันคือเล่ห์กลของแม่มดตระกูลเสี่ยมหาเสนาบดีพยายามดิ้นรนทว่าแม่ทัพหลี่และพระสนมหลี่เฟยที่ได้รับความช่วยเหลือจากหลิวอี้ก่อนหน้านี้ก็ก้าวเข้ามาในทางพระโรงด้วยสภาพที่มอมแมมแต่ยืนหยัดอย่างมั่นคงฟาบาทกระหม่อมหลี่จงพยานที่ยังมีลมหายใจขอถวายบันทึกรายชื่อขุนนางที่ขายชาติที่ตระกูลเสี่ยรักษาไว้ด้วยชีวิตแม่ทัพหลี่ชูม้วนกระดาษที่เสี่ยหลันมอบให้ขึ้นเหนือหัวความเงียบเข้าปกคลุมท้องพระโรงสักครู่ก่อนที่องค์จักรพรรดิจะทรงมีพระบัญชาเสียงกึกก้องทหารจับกุมราชเลขาธิการและมหาเสนาบดีพร้อมพวกทั้งหมดใครขัดขืนให้ประหาร7 ชั่วโคตรเสียงดาบปะทะกันดังขึ้นเพียงสักครู่ก่อนที่กบฏบัวดำจะถูกสยบลงกู้เฟิงถอนหายใจยาวความตึงเครียดที่สะสมมานานมาลายหายไปทว่าในวินาทีนั้นเขากลับรู้สึกถึงความเจ็บปวดร้าวลึกในหัวใจพร้อมกับกลิ่นเลือดที่ขมปราในลำคอเสี่ยหลันกูเฟิงรีบทะยานร่างออกจากท้องพระโรงโดยไม่รอรับรางวัลใดๆเขารู้ดีว่าความสีทองเมื่อครู่นี้คือการเดิมพันสุดท้ายของนางตอนที่ 27 กลิ่นหอมที่จางหายและคำสัญญาใต้ต้นสัตตบงกฎฝีเท้าของอาชาคู่ใจหวดกึกก้องไปตามถนนสายหลักมุ่งหน้าสู่ตรอกร้านเครื่องหอมกู้เฟิงไม่สนแม้แต่เสียงชัยโยโห่ร้องของชาวบ้านที่รับรู้เผ่าก้านกวาดล้างกบฏใจของเขาจดจ่ออยู่เพียงสิ่งเดียวคือความรู้สึกขมปราที่รุนแรงขึ้นทุกทีในทรวงอกสัญญาเลียดกำลังเตือนเขาว่าวาสนาของเขากำลังจะหลุดลอยเมื่อเขาพุ่งตัวเข้าไปในเรือนหอมสัตตบงกฎภาพเบื้องหน้าทำให้หัวใจของเขาแทบหยุดเต้นเทียน7 แล่มดับมอดลงแล้วเหลือเพียงกลุ่มควันจางๆที่ลอยนิ่งสนิทเสี่ยหลันนั่งฟุบอยู่กับต่างไม้ใบหน้าที่เคยดูง่วงงนบัดนี้ขาวโพลนดุจกระดาษไร้สีเลือดที่มุมปากมีรอยเลือดแห้งกรังเซี่ยวเถานั่งกอดขานางร้องไห้จนแทบสิ้นสติเสี่ยหลันกูเฟิงปราดเข้าไปช้อนร่างของนางขึ้นมาอ้อมแขนร่างของนางเบาหวิวและเย็นเฉียบจนเขาสั่นสะท้านหมอโจใครก็ได้ไปตามหมอโจมาคุณหนูใช้ธูปสัจจะนิรันดร์จนหมดสิ้นอายุไขแล้วเจ้าค่ะใต้ขาวเซี่ยวเถาอาซื่นให้นางบอกว่าหากนางไม่ทำกู้เฟิงจะไม่มีวันรอดออกมาจากท้องพระโรงได้เลยกู้เฟิงกำมือนางไว้แน่นเขาพยายามส่งกำลังภายในของตนเข้าไปในกายของนางแต่มันกลับเหมือนกับการพยายามเติมน้ำลงในแก้วที่แตกสลายภายในห้วงจิตของเสี่ยหลันนางเดินอยู่ท่ามกลางทุ่งดอกบัวสีขาวที่กว้างใหญ่ไพศาลไร้ซึ่งกลิ่นอายของเลือดและความแค้นเบื้องหน้าของนางคือชายชราในชุดขุนนางเครื่องหอมที่คุ้นตาบิดาของนางนั่นเองหลันเจ้าทำหน้าที่ของเจ้าเสร็จสิ้นแล้วกลับมาหาพ่อเถิดบิดาของนางยื่นมือมาให้เสี่ยหลันกำลังจะเอื้อมมือไปจับทว่ากลิ่นเลือดและดินประสิวที่คุ้นเคยกลับพุ่งเข้าแทรกกลางมโนภาพนางหันกลับไปมองเห็นเงาร่างของกู้เฟิงที่กำลังเรียกหานางด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดข้ายังไปไม่ได้เจ้าค่ะท่านพ่อข้ายังไม่ได้นอนตื่นสายในวันที่โลกสงบสุขเลยสักครั้งกลับสู่โลกความเป็นจริงกู้เฟิงก้มลงกระซิบที่ข้างหูนางน้ำตาของลูกผู้ชายที่เข้มงวดที่สุดในกรมองครักษ์หยดลงบนแก้มของนางเสี่ยหลันเจ้าติดค้างข้า
จ้าบอกว่าจะให้ข้าชดใช้ทั้งชีวิตไม่ใช่หรือหากเจ้าตายไปข้าจะไปทวงสัญญากับใครทันใดนั้นรอยแผลที่ฝ่ามือของกู้เฟิงพลันเรืองแสงสีทองจางๆเลือดในกายของเขาดูเหมือนจะตอบสนองต่อคำอ้อนวอนแสงสว่างนั้นไหลซึมผ่านฝ่ามือเข้าสู่ร่างของเซี่ยหลันเฮือกเซี่ยหลันสะดุ้งสุดตัวนางสูดหายใจเข้าปอดอย่างรุนแรงก่อนจะไอออกมาเป็นลิ่มเลือดดำขุ่นดวงตาของนางค่อยๆเปิดขึ้นช้าๆเห็นใบหน้าของกู้เฟิงที่อยู่ห่างไปเพียงคืบใต้เท้าท่านเสียงดังจังเลยเจ้าค่ะนางเอ่ยด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาที่สุดเท่าที่เขาเคยได้ยินข้าฝันเห็นที่นอนนุ่มๆแล้วเชียวกู้เฟิงกอดนางไว้แน่นอย่างไม่ยอมปล่อยราวกับกลัวว่าหากคลายมือเพียงนิดนางจะระเหยกลายเป็นควันธูปหายไปเจ้าห้ามหลับอีกจนกว่าข้าจะอนุญาต3 เดือนต่อมาเหตุการณ์กบฏบัวดำกลายเป็นตำนานที่เล่าขานตระกูลเซียได้รับคืนยศศักดิ์และมณฑินทั้งหมดถูกชำระล้างอารามสัตตบงกฎถูกบูรณะจนงดงามและหอมขจรขจายอีกครั้งที่หน้าเรือนหอมสัตตบงกฎกู้เฟิงในชุดลำลองเดินเข้ามาในร้านด้วยท่าทางที่ดูผ่อนคลายกว่าแต่ก่อนในมือของเขามีห่อขนมเกาลัดที่เพิ่งคั่วเสร็จใหม่ๆเขาพบเซี่ยหลันนั่งพิงพนักไม้หน้ากระถางธูปใบเดิมนางดูสดใสขึ้นมากแม้จะยังคงความเกียจคร้านไว้อย่างเหนียวแน่นหญ้าน้ำขางแข็งที่เจ้าอยากได้ข้าให้คนนำไปปลูกไว้ที่สวนหลังอารามแล้วนะกู้เฟิงวางขนมลงบนโต๊ะเซี่ยหลันลืมตาขึ้นมองเขาพลางยิ้มบางๆขอบคุณเจ้าค่ะใต้เท้าแล้วเรื่องคดีวิญญาณในหอกระจกที่ท่านว่าล่ะเจ้าคะท่านจะให้ค่าเหนื่อยค่าเท่าไหร่เจ้าคะกูเฟิงนั่งลงข้างๆนางแววตาของเขาอบอุ่นและมั่นคงค่าเหนื่อยครั้งนี้คือข้าจะมานั่งเฝ้าเจ้ากินเกาลัดที่นี่ทุกวันไปตลอดชีวิตจะว่าพอไหมเซี่ยหลันชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะแซงคำเป็นหยิบขนมเกาลัดขึ้นมาแกะก็พอฟังได้เจ้าค่ะแต่ถ้าแถมหมอนนุ่มอีกใบข้าอาจจะยอมรับวาสนานี้ไว้ก็ได้กลิ่นธูปสัตตบงกฎลอยโอ้ยอิงผสานกับกลิ่นขนมหวานท่ามกลางบรรยากาศที่สงบสุขที่สุดในรอบ10 ปีลิขิตธูปหอมอาจจบที่การชำระแค้นแต่สัญญาเลือดระหว่างคนทั้งสองเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นอย่างแท้จริงหลังจากพายุทางการเมืองสงบลงเมืองหลวงกลับมาคึกคักอีกครั้งทว่าที่เรือนหอมสัตตบงกฎบรรยากาศยังคงความเงียบสงบและอบอวลไปด้วยกลิ่นเครื่องหอมที่เป็นเอกลักษณ์เซี่ยหลันลือชุดลำลองเนื้อดีสีฟ้าอ่อนนั่งเอนกายอยู่บนตั่งไม้ตัวโปรดนางกำลังใช้ผู้กันจุ่มน้ำหมึกที่ผสมผงเกสรดอกไม้เขียนสูตรเครื่องหอมชนิดใหม่ลงบนกระดาษข่อยอย่างตั้งใจคุณหนูเจ้าคะใต้เท้ากู้ส่งคนมาแจ้งว่าวันนี้จะมาช้าหน่อยเพราะต้องไปจัดการเรื่องการรับตำแหน่งใหม่ของแม่ทัพหลี่ที่กรมกลาโหมเจ้าค่ะเสี่ยวเถาเดินเข้ามารายนานพลางวางจานขนมเปี๊ยะกุหลาบลงบนโต๊ะเซี่ยหลันไม่ได้เงยหน้าขึ้นแต่นางกลับหยุดผู้กันในทันทีเขาส่งคนมาแจ้งหรือว่าเขาส่งความรู้สึกมาแจ้งกันแน่นางลูบรอยแผลเป็นจางๆที่ฝ่ามือสัญญาเลือดยังคงทำหน้าที่ของมันได้ดีเยี่ยมทุกครั้งที่กู้เฟิงรู้สึกตื่นเต้นหรือเหนื่อยล้านางจะสัมผัสได้ถึงความร้อนเผาที่ไหลเวียนอยู่ในกระแสเลือดและในยามนี้นางสัมผัสได้ถึงความวุ่นวายใจบางอย่างที่แผ่ซ่านมาจากตัวเขานักรมองครักษ์กู้เฟิงในชุดเครื่องแบบหัวหน้าหน่วยองครักษ์เต็มยศซึ่งเขาเพิ่งได้รับการเลื่อนขั้นกำลังยืนขมวดคิ้วอยู่หน้าหีบไม้ใบใหญ่ที่ถูกส่งมาจากต่างเมืองหีบใบนี้ไม่มีชื่อผู้ส่งมีเพียงตราประทับรูปแมงมุมสีแดงก่ำที่ดูแปลกตาหลิวอี้เดินเข้ามาชะโงกหน้ามองด้วยความสนใจใต้เท้าของบรรณาการจากใครกันขอรับตราประทับนี่ข้าไม่เคยเห็นมาก่อนเลยไม่ใช่ของบรรณาการแต่นี่คืองานชิ้นแรกหลังจากที่เราปราบกบฏบัวดำสำเร็จกู้เฟิงเอ่ยเสียงเคร่งมันถูกส่งมาจากเมืองชายแดนทิศตะวันตกพร้อมกับจดหมายที่เขียนด้วยเลือดว่าความจริงซ่อนอยู่ในเงากู้เฟิงเปิดหีบออกพบว่าภายในมีกระจกทองแหลงโบราณขนาดใหญ่1 บานพื้นผิวกระจกขุ่นมัวคล้ายมีควันสีดำวนเวียนอยู่ข้างในและสิ่งที่ทำให้กู้เฟิงต้องเรียกหาเซี่ยหลันทันทีคือกลิ่นที่โชยออกมาจากกระจกนั้น
มันคือกลิ่นทูบกักวิญญาณที่รุนแรงจนน่าสะอิดสะเอียนยามเย็นณเรือนหอมสัตตะบงกตกู้เฟิงนำกระจกบานนั้นมาให้เซี่ยหลันตรวจสอบทันทีที่นางเห็นกระจกแววตาที่เคยเกียจคร้านพลันกลับมาคมปราบดุจเดิมนางลุกขึ้นยืนแล้วเดินวนรอบกระจก3 รอบใต้เท้าท่านไปเก็บบานประตูสู่นรกนี่มาจากไหนเจ้าคะเซี่ยหลันถามพลางหยิบธูปเบิกเนตรลำมาเตรียมจุดมันถูกส่งมาหาข้าโดยตรงกู้เฟิงตอบเจ้าเห็นอะไรในกระจกนั่นหรือเซี่ยหลันไม่ตอบแต่นางจุดธูปแล้วพ่นควันสีขาวนวลลงบนผิวกระจกทันใดนั้นเงาสะท้อนในกระจกที่เคยขุ่นมัวพลันแจ่มชัดขึ้นแต่มันไม่ใช่เงาสะท้อนของกู้เฟิงหรือเซี่ยหลันแต่มันปรากฏเป็นภาพของหมู่บ้านที่ถูกทิ้งร้างในท่ามกลางกองเพลิงและมีร่างของสตรีผู้หนึ่งยืนร้องไห้อยู่กลางกองซากศพนี่ไม่ใช่เพียงคดีฆาตกรรมธรรมดาเจ้าค่ะแต่มันคือการเรียกหาจากใครบางคนที่รู้จักศาสตร์ธูปของตระกูลเซี่ยและคนคนนั้นกำลังรอพวกเราอยู่ที่ชายแดนตะวันตกกู้เฟิงมองเข้าไปในดวงตาของเซี่ยหลันเขาเห็นทั้งความกังวลและความกระหายที่จะไขปริศนาข้าต้องไปที่นั่นและครั้งนี้ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าอยู่เฝ้าร้านคนเดียวเซี่ยหลันยิ้มบางพลางหยิบหมอนใบโปรดและหย่ามเครื่องหอมขึ้นมาสะพายข้าก็ไม่คิดว่าจะปล่อยให้ท่านไปรับอันตรายคนเดียวหรอกเจ้าค่ะอีกอย่างที่ชายแดนตะวันตกเขาว่ากันว่าเหล้าน้ำผึ้งรสชาติดีนักข้าอยากจะไปลองนอนชิมดูสักหน่อยกูเฟิงแค่นเสียงพลางกุมมือนางไว้แน่นหมากกระดานใหม่เริ่มต้นแล้วเซี่ยหลันครั้งนี้เราจะไปดับกลิ่นความตายด้วยกันท่ามกลางแสงอาทิตย์อัสดงที่สาดส่องเข้ามาในร้านทั้ง2 คนเตรียมตัวออกเดินทางไกลปริศนาคดีผีบอกในเมืองหลวงอาจจบลงแต่ลำนอนยอดมือปราบองครักษ์กับแม่มดเครื่องหอมกำลังจะขยายขอบเขตไปสู่ดินแดนที่กว้างใหญ่กว่าเดิมตอนที่28การเดินทางสู่ทิศตะวันตกและกลิ่นธูปที่คุ้นเคยขบวนรถม้าขนาดเล็กเคลื่อนตัวออกจากประตูเมืองหลวงมุ่งหน้าสู่ทิศตะวันตกทิ้งความรุ่งโรจน์ของวังหลวงไว้เบื้องหลังเซี่ยหลันนั่งสับงงกอยู่บนกองหมอนนุ่มในรถม้าโดยมีเสี่ยวเถาคอยชงชามะลิร้อนๆให้ข้างกายส่วนด้านนอกกู้เฟิงในชุดนักเดินทางสีดำมะเมี่ยมควบม้าคู่ใจขนาบข้างรถม้าอย่างระแวดระวังพร้อมกับหลิวอี้ที่ยังคงร่าเริงผิดกับบรรยากาศเคร่งเครียดของคดีใหม่ใต้เท้าขอรับกระจกบานนั้นมันดูสยองพิกัดขึ้นทุกวันเลยนะขอรับหลิวอี้บุ้ยปากไปทางหีบไม้ที่มัดติดอยู่ท้ายรถม้าเมื่อคืนตอนข้าเฝ้ายามข้าสาบานว่าเห็นเงาสตรีผมยาวขยับอยู่ในกระจกทั้งที่มันถูกผ้าคลุมไว้หนาเตอะกู้เฟิงไม่ได้ตอบแต่เหลือบมองรอยแผลเป็นที่ฝ่ามือตนเองมันรู้สึกเย็นเยียบทุกครั้งที่เขาเข้าใกล้กระจกบานนั้นซึ่งผิดกับความอุ่นซ่านที่เขารู้สึกยามอยู่ใกล้เซี่ยหลันภายในรถม้าเซี่ยหลันลืมตาขึ้นช้าๆนางหยิบก้านธูปตามรอยสีเขียวเข้มออกมาจุดเพียงนิดควันของมันไม่ได้ลอยขึ้นฟ้าแต่กลับพุ่งม้วนตัวลอดช่องหน้าต่างรถม้าไปทางหีบกระจกนางไม่ได้ขยับหรอกหลิวอี้เซี่ยหลันเอ่ยเสียงเหนื่อยๆนางเพียงแค่กำลังเรียกสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเราต่างหากกูเฟิงชะลอม้าลงข้างหน้าต่างรถม้าเจ้าหมายความว่าอย่างไรเซี่ยหลันเซี่ยหลันมีสีหน้าจริงจังขึ้นกลิ่นธูปที่เคลือบผิวกระจกบานนี้มันคือกลิ่นธูปอสุราเจ้าค่ะเซี่ยหลันมีสีหน้าจริงจังขึ้นมันคือศาสตร์ต้องห้ามที่พ่อของข้าเคยบันทึกไว้ว่าถูกเผาทำลายไปพร้อมกับสำนักธูปมารเมื่อ20 ปีก่อนคนที่ปรุงธูปนี้ได้ต้องมีความแค้นที่ฝังลึกจนยอมแลกวิญญาณเพื่อความตายของศัตรูยามค่ำคืนณโรงเตรียมชายป่าทั้งหมดแวะพักที่โรงเตรียมกึ่งร้างแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างเมืองหลวงกับชายแดนตะวันตกบรรยากาศเงียบเชียบจนน่าอึดอัดเจ้าของโรงเตรียมเป็นชายชราหลังค่อมที่ดูหวาดระแวงตลอดเวลาพวกท่านอย่าเปิดหีบใบนั้นในตอนกลางคืนนะชายชราเตือนเสียงสั่นขณะยกกับข้าวมาวางที่นี่ผีในกระจกมันดุเซี่ยหลันเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยนางหยิบเงินรางวัลออกมาวางบนโต๊ะท่านลุงท่านเคยเห็นผีในกระจกหรือเจ้าคะชายชราหน้าซีดเผือด
เมื่อ10 ปีก่อนมีขบวนเดินทางแปลกๆขนกระจกทองแหลงแบบนี้ผ่านไปทางตะวันตกหลังจากนั้นไม่มีใครเห็นพวกเขาอีกเลยเหลือเพียงข่าวลือว่าคนในหมู่บ้านหมอกเย็นกลายเป็นหินกันหมดเพราะไปมองสบตากับเงาในกระจกเข้ากู้เฟิงและเซี่ยหลันสบตากันทันทีหมู่บ้านหมอกเย็นคือพิกัดที่ระบุไว้ในจดหมายเลือดนั่นเองในขณะที่ทุกคนหลับไหลกู้เฟิงสะดุ้งตื่นเพราะรู้สึกถึงความเย็นจัดที่แล่นเข้าสู่หัวใจผ่านสัญญาณเลือดเขาคว้าดาบแล้วพุ่งไปยังห้องของเซี่ยหลันทันทีภาพที่เขาเห็นคือหีบไม้ถูกเปิดออกโดยไม่มีใครแตะต้องผ้าคลุมสีดำร่วงกองอยู่บนพื้นและเซี่ยหลันกำลังยืนนิ่งสนิทอยู่หน้ากระจกทองแหลงบานนั้นมือของนางกำลังจะเอื้อมไปแตะผิวกระจกที่มีใบหน้าของสตรีปริศนากำลังฉีกยิ้มกว้างออกมาอย่างสยดสยองเซี่ยหลันอย่าแตะกู้เฟิงตะโกนก้องพลางพุ่งเข้าไปรวบตัวนางไว้ทว่าทันทีที่กู้เฟิงสัมผัสเซี่ยหลันทั้งห้องกลับถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาทึบเสียงกระซิบของคนนับร้อยดังระงมขึ้นในหัวและกลิ่นธูปอสุราก็ระเบิดความหอมที่รุนแรงจนทั้งคู่แทบจะหมดสติไปพร้อมกันทันทีตอนที่ 29 หมู่บ้านต้องคำสาปและวิชาทูบกลืนวิญญาณแรงดึงดูดจากกระจกทองเหลืองรุนแรงดูดหลุมดำที่ไร้ก้นบึ้งกู้เฟิงกอดร่างของเซี่ยหลันไว้แน่นความเย็นเยียบจากผิวกระจกแผ่ซ่านผ่านร่างกายเข้าสู่หัวใจแต่ในจังหวะที่วิญญาณของทั้งคู่กำลังจะถูกลากเข้าไปในบานกระจกรอยแผลเป็นที่ฝ่ามือของกู้เฟิงพลันเปล่งแสงสีทองสว่างจ้าเซี่ยหลันตื่นกู้เฟิงคำรามพร้อมกับใช้กำลังภายในกระแทกฝ่ามือลงบนขอบกระจกเคร่งเสียงปะทะดังกึกก้องหมอกหนาทึบสลายตัวไปทันทีเซี่ยหลันสะดุ้งสุดตัวล้มลงในอ้อมแขนของกู้เฟิงนางหอบหายใจรุนแรงดวงตาที่เคยเลื่อนลอยกลับมามีประกายอีกครั้งนางรีบหยิบธูปสะกดมารก้านสั้นๆออกมาจุดแล้วแปะลงบนผิวกระจกทันทีควันธูปสีเทาเข้มทำหน้าที่ดุจโซ่ตรวนรัดรึงเงาประหลาดในกระจกให้สงบนิ่งลงขอบใจท่านมากใต้เท้าเซี่ยหลันพึมพำใบหน้าของนางยังมีร่องรอยความตื่นตระหนกหากท่านไม่คว้าเข้าไว้ข้าคงกลายเป็นส่วนหนึ่งของป่าซากศพในกระจกนั่นไปแล้วเช้าวันต่อมาทางเข้าหมู่บ้านหมอกเย็นขบวนรถม้าหยุดลงที่หน้าซุ้มประตูไม้เก่าแก่ที่ผุพังจนแทบมองไม่ออกว่าเป็นทางเข้าหมู่บ้านบรรยากาศรอบด้านถูกปกคลุมด้วยหมอกสีเทาที่หนาทึบแม้จะเป็นเวลาสายกลิ่นดินชื้นและกลิ่นเน่าเปื่อยจางๆลอยมาตามลมไม่มีเสียงนกไม่มีเสียงแมลงมีเพียงความเงียบที่น่าขนลุกหมู่บ้านนี้ไม่มีคนอยู่จริงๆหรือขอรับหลิวอี้ชักดาบออกมาเตรียมพร้อมแววตาที่เคยขี้เล่นบัดนี้เต็มไปด้วยความระแวดระวังมีคนอยู่แต่ไม่ใช่คนที่มีลมหายใจเจ้าค่ะเซี่ยหลันก้าวลงจากรถม้านางถือตะเกียงที่จุดด้วยธูปนำทางแสงสีเขียวอ่อนจากตะเกียงช่วยแหวกม่านหมอกให้เห็นภาพเบื้องหน้าสิ่งที่ปรากฏทำให้ทุกคนต้องหยุดชะงักชาวบ้านนับ10 คนยืนบ้างนั่งบ้างอยู่ตามลานกลางหมู่บ้านแต่ร่างกายของพวกเขาแข็งทื่อดุจหินสลักผิวหนังมีสีเทาหม่นและมีลายเส้นประหลาดคล้ายใยแมงมุมสีดำลามไปทั่วตัวนี่คือผลของวิชาธูปกลืนวิญญาณเซี่ยหลันเดินเข้าไปใกล้ร่างของเด็กสาวคนหนึ่งที่ยืนถือตุ๊กตาผ้าที่กลายเป็นหินวิญญาณของพวกเขาถูกดึงออกไปกักขังไว้ในที่อื่นเพื่อใช้เป็นพลังงานหล่อเลี้ยงอาคมบางอย่างกู้เฟิงเดินไปที่บ้านหลังใหญ่ที่สุดกลางหมู่บ้านเขาพบตราประทับรูปแมงมุมสีแดงติดอยู่ที่ประตูบ้านทุกหลังพวกมันไม่ได้แค่ฆ่าแต่พวกมันกำลังเก็บเกี่ยววิญญาณทันใดนั้นเสียงกระดิ่งลมดังกลิ้งกล้างมาจากทางทิศเหนือของหมู่บ้านพร้อมกับกลิ่นหอมของดอกไม้ป่าที่รุนแรงจนผิดปกติแขกมาถึงแล้วหรือเสียงสตรีที่ทุ้มต่ำและทรงพลังดังแว่วมาตามม่านหมอกเจ้าหญิงน้อยแห่งตระกูลเซี่ยเจ้ามาเพื่อคืนสูตรธูปที่พ่อเจ้าขโมยมาจากพวกเราใช่หรือไม่ร่างในชุดคลุมสีดำสนิทปักลายแมงมุมสีแดงค่อยๆเดินออกมาจากเงามืดของวิหารร้างสตรีผู้นั้นสวมหน้ากากครึ่งใบหน้าเผยให้เห็นเพียงริมฝีปากที่ทาสีแดงเข้มดุจเลือดคนของสำนักทูปมารเซี่ยหลันขบกรามแน่น20 ปีที่ท่านซ่อนตัวอยู่ใต้ดินวันนี้ถึงเวลาต้องลงนรกของจริงแล้วเจ้าค่ะตอนที่ 30 การปะทะศาสตร์ธูปและความลับของแมงมุมแดงม่านหมอกสีเทาที่เคยนิ่งสนิท
พลันหมุนวนรุนแรงตามกระแสกดดันจากร่างในชุดคลุมสีดำสตรีหน้ากากครึ่งหน้าหรือที่รู้จักกันในนามผู้อาวุโสแดงแห่งสำนักทูปมารขยับยิ้มเย็นเยียบพลางสะบัดแขนเสื้อช้าๆเผยให้เห็นนิ้วมือที่เรียวยาวและเล็บที่อาบไปด้วยพิษสีม่วงคล้ำตระกูลเซี่ยอวดอ้างตนเป็นฝ่ายธรรมะแต่กลับทิ้งให้พี่น้องร่วมสำนักต้องถูกไฟเผาผลาญเมื่อ 20 ปีก่อนผู้อาวุโสแดงเอ่ยพลางหยิบธูปแมงมุมพันข่ายออกมาจุดควันสีม่วงเข้มพุ่งออกมาเป็นสายยาวและเมื่อควันนั้นสัมผัสกับอากาศมันกลับจับตัวกันเป็นเส้นใยบางเฉียบดุจใยแมงมุมล้อมรอบพวกกู้เฟิงไว้ทุกทิศทางพ่อของข้าทำลายสำนักทูปมารเพราะพวกท่านเริ่มใช้ชีวิตคนมาเป็นเชื้อไฟในการปรุงธูปเซี่ยหลันตอบโต้เสียงเข้มนางสะบัดมือจุดธูปชำระมลทินกลิ่นหอมสะอาดคล้ายไม้สนสดชื่นพุ่งเข้าปะทะกับเส้นใยสีม่วงทันทีควันสองสายปะทะกันกลางอากาศจนเกิดเสียงเปรี้ยราวกับประกายไฟกู้เฟิงเห็นท่าไม่ดีเขาไม่รอให้ใยแมงมุมรัดตัวพุ่งตัวออกไปพร้อมแพลงดาบองครักษ์ท่าที่4พยักเหินหาวคมดาบวาดผ่านอากาศตัดเส้นใยที่มองไม่เห็นได้ยากเหล่านั้นจนขาดกระจุยหลิวอี้คุ้มกันเสี่ยวเถากู้เฟิงตะโกนสั่งรับทราบขอรับหลิวอี้ชักกริดคู่กวัดแกว่งดุจกงจักรคอยปัดป้องใยแมงมุมที่พยายามจะพุ่งเข้าหาเสี่ยวเถาที่กำลังนั่งสั่นอยู่ข้างรถม้าผู้อาวุโสแดงหัวเราะเสียงแหลมฮะดาบเหล็กธรรมดาจะสู้ทูปวิญญาณได้อย่างไรนางสะบัดมืออีกครั้งเส้นใยสีม่วงที่ถูกตัดขาดกลับรวมตัวกันใหม่และพุ่งเข้าพันรอบดาบของกู้เฟิงจนเขารู้สึกว่าอาวุธในมือนั้นหนักอึ้งดุจแบกภูเขาไปเท้าถอยมาเซี่ยหลานร้องเรียกนางกัดปลายนิ้วแล้วป้ายเลือดลงบนธูปตะวันดับการสีแดงเพลิงในเมื่อท่านอยากได้สูตรธูปนักข้าก็จะให้ท่านดูเพลิงตะวันของตระกูลเซี่ยหลานคว้างธูปที่จุดแล้วขึ้นไปบนฟ้าควันธูปสีส้มทองกระจายตัวออกดุจรัศมีดวงอาทิตย์เพลิงสีส้มลุกโชนเผาผลาญเส้นใยแมงมุมสีม่วงจนกลายเป็นเท่าฐานในพริบตาแรงระเบิดของควันธูปทำให้ผู้อาวุโสแดงต้องกระเด็นถอยหลังไปหลายก้าวเจ้าถึงขั้นใช้เลือดเป็นสื่อกลางหรือผู้อาวุโสแดงกัดฟันกรอดมินหนาล่ะกลิ่นหยางในตัวองครักษ์นั่นถึงได้คุ้มครองเจ้าอยู่ในจังหวะที่ผู้อาวุโสแดงเสียหลักกู้เฟิงอาศัยความเร็วพุ่งเข้าไปประชิดตัวดาบของเขาตวัดผ่านหน้ากากครึ่งหน้าของนางจนหลุดออกสิ่งที่ปรากฏแก่ทุกคนคือใบหน้าซีกหนึ่งที่งดงามแต่ซีกซ้ายกลับเหี่ยวแห่นและมีลายแมงมุมสีแดงฝังลึกเข้าไปในเนื้อหนังราวกับมีแมงมุมที่มีชีวิตกำลังเกาะกินใบหน้านั้นอยู่รอยสักนั่นเซี่ยหลานชะงักท่านไม่ใช่ผู้อาวุโสแดงธรรมดาแต่ท่านคือศิษย์พี่หญิงของท่านแม่สตรีผู้นั้นปิดใบหน้าตัวเองพลางคำรามด้วยความคลั่งแค้นใช่ข้าคือผู้ที่ถูกแม่ของเจ้าแย่งชิงลูกอย่างแม้แต่ตำแหน่งเจ้าสำนักวันนี้ข้าจะเอาคืนด้วยการเอาหัวใจของลูกสาวนางมาปรุงธูปนพเก้านางคว้างลูกระเบิดสีดำลงพื้นกลิ่นเหม็นหึงของซากศพฟุ้งกระจายไปทั่วหมู่บ้านพร้อมกับเสียงกระดิ่งลมที่รัวเร็วกว่าเดิมกู้เฟิงระวังนางกำลังปลุกชาวบ้านหินเหล่านั้นขึ้นมาแล้วเซี่ยหลานเตือนด้วยความตื่นตระหนกรอบกายของพวกเขาชาวบ้านที่เคยแข็งทื่อเป็นหินเริ่มขยับตัวช้าๆดวงตาของพวกเขาเป็นสีแดงก่ำและส่งเสียงขู่คำรามดุจสัตว์ร้าย